ถอดรหัส Intrigue Q1 ปี 2569 เมื่อ Data Center คือเหมืองทองคำยุค AI สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะวาระการเจาะลึกของเราวันนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากคือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความก้าวหน้าทางปัญญาประดิษฐ์หรือพวกเมกะเทรนด์ AI เนี่ยแบบภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่มักจะเป็นอะไรที่ล้ำๆใช่ไหมคะใช่ครับส่วนใหญ่ก็ต้องนึกถึงพวกซอฟต์แวร์สุดล้ำแชทบอทอัจฉริยะไม่ก็ชิปประมวลผลความเร็วสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เลยค่ะมันให้อารมณ์เหมือนยุคตื่นทองเลยเนาะที่ทุกคนแห่กันไปตามหาสายแร่ทองคำที่มันส่องประกายแต่ว่าถ้าเราลองพลิกดูหน้าประวัติศาสตร์จริงๆอะค่ะคนที่รวยเงียบๆแล้วก็ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำอย่างยั่งยืนที่สุดเนี่ยมักจะไม่ใช่คนที่ลงไปขุดทองเสมอไปนะคะฮะแต่เป็นคนที่ขายอุปกรณ์ให้คนขุดทองใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเป็นคนที่สร้างพลั่วและจอบหรือถ้าเปรียบในบริบทของโลกเทคโนโลยีปัจจุบันคนกลุ่มนี้ก็คือคนที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างพวกศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center นั่นเองค่ะคือลองคิดดูนะคะถ้าไม่มีโครงสร้างพื้นฐานระดับมหาศาลพวกนี้ AI หรือระบบคลาวด์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสมองที่ไม่มีร่างกายให้สั่งการนะคะเห็นภาพชัดเจนมากครับวันนี้เราก็เลยจะชวนมาเจาะลึกข้อมูลทางงบการเงินล่าสุดของ Inset หรือบริษัท Infraset จำกัดมหาชนประจำไตรมาส 1 ปี 2569 กันค่ะซึ่งมีไฮไลท์เด็ด 3 ข้อที่พลาดไม่ได้เลยนะคะข้อแรกคือกำไรสุทธิที่พุ่งเกือบ 300%ข้อ 2 คือสถิติงานในมือที่ทะลุ 5,000 ล้านบาทสวนทางกับปัญหาคอขวดคนสร้าง Data Center ในไทยและข้อ 3 คือราคาหุ้นที่ซ่อนอยู่ในโซนลดราคาลึกมากด้วยค่า PE ล่วงหน้าเพียง 14 เท่าค่ะโห3 ประเด็นนี้แค่เกริ่นมาก็น่าตื่นเต้นแล้วครับคือเราจะไม่ได้มาแค่อ่านตัวเลขบรรทัดสุดท้ายให้ฟังแน่ๆแต่เราจะมาใช้วิธีคิดแบบ 2 ชั้นหรือ second level thinking เพื่อตามรอยเม็ดเงินพวกนี้กันครับใช่ค่ะเราจะเจาะลึกตั้งแต่กำไรที่พุ่งทะยานไปจนถึงปัญหาคอขวดของวิศวกรในไทยแล้วก็ไปจบที่คำถามสำคัญว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเนี้ยมันได้สะท้อนภาพความเป็นจริงของอุตสาหกรรมนี้ไปแล้วหรือยังแบบนี้เรามาเริ่มกางงบกันเลยดีกว่าค่ะได้เลยครับถ้าเรากางรายงานข้อมูลทางการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ของ Inset ออกมาดูเนี่ยสิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดเลยคือตัวเลขบรรทัดบนสุดครับคือรายได้รวมพุ่งไปถึง 654.34 ล้านบาทซึ่งเป็นการเติบโตขึ้นถึง 120% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโตเกิน 100% เลยนะคะเนี่ยใช่ครับและที่น่าทึ่งกว่านั้นคือกำไรสุทธิครับกระโดดไปที่ 41.57 ล้านบาทโตขึ้นเกือบ 300% เลยครับซึ่งถ้าเราเจาะลึกลงไปในโครงสร้างรายได้เราจะพบว่าสัดส่วนกว่า 93.96% เนี่ยมาจากการให้บริการรับเหมาก่อสร้างศูนย์ข้อมูลและระบบ IT โดยตรงเลยครับโหเกือบ 94% เลยนะคะคือมาจาก Data Center กับระบบโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมล้วนๆเลยถูกต้องครับตัวเลขนี้มันไม่ใช่ความบังเกินหรือว่าเป็นแค่ปัจจัยตามฤดูกาลนะครับแต่มันคือการเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากคลื่นการลงทุน Data Center ระลอกใหญ่ที่สะสมความต้องการมาตั้งแต่ปีก่อนนู้นแล้วครับคือ Big Tech ทั่วโลกกำลังตบเท้าเข้ามาและบริษัทก็เริ่มแปลงงานในกระดาษให้กลายมาเป็นรายได้จริงๆแล้วครับเดี๋ยวนะคะขอเบรกตรงนี้นิดนึงค่ะคือสมมุติว่ารายได้ที่โตขึ้น 120% เนี่ยเปรียบเหมือนเค้กก้อนใหญ่ที่บริษัทคว้ามาได้แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอะค่ะพวกเขามีการเซ็นสัญญารับงานวันนี้ก็จริงแต่กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือนหรือเป็นปีเลยใช่ไหมคะใช่ครับปกติโปรเจกต์หนึ่งก็ลากยาวข้ามปีกันอยู่แล้วครับทีนี้คำถามคือในระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นทุนวัสดุก่อสร้างงานระบบวิศวกรรมพวกสายเคเบิลหรือราคาโภคภัณฑ์โลกต้นน้ำอย่างทองแดงหรือพลาสติกมันปรับตัวแพงขึ้นกระทันหันแบบนี้ต้นทุนที่พุ่งขึ้นมามันจะไม่กลายมาเป็นเข็มที่เจาะลูกโป่งอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของบริษัทจนไม่เหลือล่ะคะโอ้โหเป็นประเด็นการคิด2ชั้นที่คนมักจะกังวลกันมากในธุรกิจรับเหมาเลยครับแต่เมื่อเราลองเปิดเครื่องดูโครงสร้างต้นทุนผันแปรในงบการเงินงวดนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับตรงกันข้ามเลยนะครับยังไงคะมันไม่ได้แย่ลงเหรอคะไม่เลยครับอัตรากำไรขั้นต้นก่อนหักค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายเนี่ยกลับทำได้ดีขึ้นเป็น 11.34% ครับเพิ่มขึ้นจาก 10.62% ในปีก่อนด้วยซ้ำอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะในเมื่อของมันแพงขึ้น
กลไกความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสามารถในการรักษากำไรนี้ มันอยู่ในบรรทัดที่เรียกว่า สินค้าคงเหลือในงบดุลครับ คือฝ่ายบริหารเขาใช้วิธีป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้า โดยการตุนเสบียงวัสดุและอุปกรณ์เฉพาะทางเอาไว้สูงถึง 249.59 ล้านบาทเลยครับ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากงวดปีก่อนที่มีตัวเลขตรงนี้ไม่ถึง 1 ล้านบาท อย่างมีนัยสำคัญมากๆครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าพวกเขาไปเหมาซื้อพวกสายเคเบิลหรือท่อทองแดง มากองไว้ในโกดังตั้งแต่ตอนที่ราคายังไม่ปรับตัวสูงขึ้น เพื่อล็อกต้นทุนไว้ก่อนที่จะเกิดปัญหาห่วงโซ่อุปทานล่าช้า หรือว่าของมันแพงขึ้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ มันคือการจัดการต้นทุนเชิงรุกที่ฉลาดมากครับ และนอกจากเรื่องเสบียงที่ตุนไว้แล้วเนี่ย บริษัทยังมีโครงสร้างรายได้ประจำหรือ recurring income จากงานบำรุงรักษาศูนย์ข้อมูลที่สร้างเสร็จไปแล้ว เข้ามาช่วยหล่อเลี้ยงด้วยนะครับ เป็นรายได้ฝั่ง maintenance service สินะคะ ใช่ครับ รายได้ส่วนนี้แหละที่ทำหน้าที่เหมือนเบาะรองรับ คอยสร้างกระแสเงินสดหลังบ้านที่สม่ำเสมอทำให้บริษัทสามารถบริหารจัดการต้นทุนรวมของโปรเจกต์ใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ค้ำประกันกระแสเงินสดได้อย่างชัวร์ๆเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะคะ มีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ เมื่อดูจากตัวเลข คือเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันว่า บริษัทกำไรโตเกือบ 300%มีการล็อกต้นทุนอย่างดี มีเบาะรองรับกระแสเงินสดด้วย แต่พอทางนี้กวาดสายตาไปเจาะฝั่งเสบียงทุนและหนี้สิน บรรทัดกระแสเงินสดจัดการดำเนินงานหรือ CFO ทำไมตัวเลขมันถึงติดลบไป 58.58 ล้านบาทล่ะคะ เป็นจุดสังเกตที่ดีมากครับ คือบริษัทยังทำธุรกิจได้กำไรมหาศาลอยู่ แต่เงินสดจริงๆ กลับไหลออก แบบนี้มันคือการทำกำไรแค่บนหน้ากระดาษ หรือว่าบริษัทกำลังเจอปัญหาสภาพคล่องอย่างหนักหรือเปล่าคะเนี่ย ถ้าดูแค่บรรทัดนั้นบรรทัดเดียวก็อาจจะพาให้ตกใจได้จริงๆครับ แต่ถ้าเราเข้าใจภาพโครงสร้างของธุรกิจรับเหมาโครงการขนาดใหญ่ ภาพมันจะสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยครับ ยังไงคะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ คือสาเหตุที่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบเนี่ยเป็นเพราะธรรมชาติของการรับงานไม่กาโปรเจกต์ครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยของบริษัทในงวดนี้ยืดออกไปเป็น 404 วัน นั่นก็เพราะว่าลูกค้าซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เขาจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อเนื้องานสำเร็จตามที่ตกลงกันไว้ในแต่ละเฟสหรือที่เราเรียกว่าการจ่ายตามมายสโตนนั่นแหละครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าเงินสดมันไม่ได้หายไปไหน หรือว่าโดนใครทุจริตไป แต่มันถูกเปลี่ยนสถานะไปเป็นไอ้เจ้าสินค้าคงเหลือ 249 ล้านบาทที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เอง ถูกต้องที่สุดครับ คือเงินสดมันถูกเอาไปซื้อสายเคเบิลซื้ออุปกรณ์ระบบปรับอากาศเฉพาะทางต่างๆ ไปกองรองไว้ที่ไซต์งาน เพื่อรอประกอบร่าง พอสร้างเสร็จถึงจุดเบิกงวดงาน เงินก้อนใหญ่ก็จะไหลกลับเข้ามา แบบนี้ถูกไหมคะ เป๊ะเลยครับ มันคือการลงทุนลงแรงไปก่อนเพื่อล็อกต้นทุน ทีนี้ถ้าถามว่าบริษัทจะมีความตึงตัวทางการเงินจนหมุนเงินไม่ทันไหม เราต้องขยับไปดูที่อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ครับ ซึ่งปัจจุบันตัวเลขอยู่ที่ระดับเพียง 0.75 เท่านั้นเองครับ 0.75 เท่าสำหรับบริษัทรับเหมานี่ถือว่าต่ำมากเลยนะคะ ใช่ครับ โครงสร้างหนี้ระดับนี้ถือว่าต่ำมาก ตัวเลขนี้มันกำลังบอกเราว่า บริษัทยังมีพื้นที่ว่างหรือ headroom อีกมหาศาลเลย ในการเดินไปหาสถาบันการเงินเพื่อขอวงเงินกู้ยืมหมุนเวียนมารองรับการก่อสร้างโปรเจกต์สเกลยักษ์ในครึ่งปีหลังได้อย่างสบายๆครับ ไม่ได้อยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงหรือตึงตัวเลยแม้แต่น้อย พอเราเห็นแล้วว่าบริษัทมีทั้งเสบียงในคลังแบบจัดเต็ม มีสายป่านทางการเงินที่พร้อมจะขยายวงเงินกู้ได้คำถามต่อไปที่น่าสนใจก็คือ สมรภูมิที่เตรียมตัวไปรบเนี่ยมันมีเป้าหมายที่ใหญ่พอให้คุ้มค่าเหนื่อยไหม เป็นคำถามที่นำไปสู่ภาพจิ๊กซอว์อุตสาหกรรมในส่วนถัดไปเลยครับ ถ้างั้นเราลองมาดูฝั่งงานที่รออยู่กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวเลขงานในมือหรือว่าแบ็กล็อกตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการที่ระดับ 5,000 ล้านบาทแล้วนะคะ แถมยังมีท่อส่งงานประมูลที่รออยู่อีกประมาณ 6,500 ล้านบาท โห ตัวเลขระดับหมื่นล้านนี้มันมาจากไหนกันคะเนี่ย ตัวเลขมหาศาลพวกนี้มาจาก New S-Curve ที่จับต้องได้จริงของอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่กำลังระเบิดขึ้นในไทยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2569 เนี่ย BOI หรือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเพิ่งอนุมัติการลงทุนมูลค่าเกือบ100,000,000 บาทไปครับ 100,000 ล้านเลยเหรอคะ เยอะมาก ใช่ครับ แล้วโครงการที่กำลังตอกเสาเข็มอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้องเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ ตามตึกแถวออฟฟิศนะครับแต่เป็นศูนย์ข้อมูลระดับไฮเปอร์สเกลของ Big Tech ระดับโลกที่ตบเท้าเข้ามาทั้งนั้นเลยครับ
มีเจ้าไหนบ้างคะ ที่พอจะจับต้องได้ในช่วง 1-2 ปีข้างหน้านี้ ก็อย่างเช่น การขยายฐานของ TikTok หรือว่าโครงการ True IDC ระดับ 250 เมกะวัตต์ โครงการ Beijing ฮายานระดับ 300 เมกะวัตต์ หรือแม้แต่โครงการดามาร์กสเกล 200 เมกะวัตต์ครับ เม็ดเงินระดับแสนล้านพวกนี้แหละครับ คือกระแสน้ำที่กำลังหาทางไหลเข้าสู่ระบบ แต่ถ้าคิดแบบ 2 ชั้นนะคะ บริษัทรับเหมาในไทยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็น Ironset ที่ได้เปรียบ หรือเอาจริงๆแล้วใครๆก็รับเหมาสร้าง Data Center ได้หรือเปล่าคะ โอ้ นี่คือจุดวิเคราะห์สำคัญ หรือหัวใจของการมองอุตสาหกรรมนี้เลยครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวงการตอนนี้คือภาวะที่เรียกว่าคอขวดผู้รับเหมาครับ หรือ contractor bottleneck ข้อขวดผู้รับเหมายังไงคะ คือการสร้างศูนย์ข้อมูลระดับ hyperscale เนี่ย มันไม่ใช่งานผูกเหล็กเทปูนสร้างคอนโดทั่วไปนะครับ มันคืองานระบบวิศวกรรมเครื่องกล ไฟฟ้า และประปา หรือที่วงการเรียกย่อๆว่าระบบ MEP ครับ อ๋อ พวกระบบปรับอากาศ ระบบไฟสำรองอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ความยากคือศูนย์ข้อมูลเหล่านี้ต้องการระบบทำความเย็นที่แม่นยำมาก และระบบไฟฟ้าสำรองที่ห้ามกระตุกแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวครับ ทีนี้ปัญหาคือผู้รับเหมางานระบบในไทย ที่มีใบอนุญาต มีประสบการณ์ และได้มาตรฐานระดับสากลที่ฝรั่งยอมรับเนี่ยมีกำลังการสร้างรวมกันทั้งประเทศแค่ประมาณ 300 เมกะวัตต์ต่อปีเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวนะคะกำลังสร้างทั้งประเทศมีแค่ 300 เมกะวัตต์ แต่เมื่อกี้ที่คุณบอกคือ ความต้องการจากโครงการที่ BOI อนุมัติไป มันพุ่งทะยานไปถึง 3,000 ถึง 5,000 เมกะวัตต์แล้ว ใช่ครับ ตัวเลขมันสวนทางกันขนาดนั้นเลยครับ โห ถ้าความต้องการมี 3,000 แต่กำลังสร้างมีแค่ 300 แบบนี้มันคือตลาดของผู้ขายชัดๆเลยนะคะเนี่ย คนที่อยากได้ Data Center ต้องมางอให้ผู้รับเหมาเฉพาะทางรับงาน อำนาจการต่อรองเรื่องราคาและเงื่อนไข น่าจะเทมาทางฝั่งผู้สร้างอย่าง Insect เต็มที่เลยสิคะแบบนี้ ตามทฤษฎีคือใช่เลยครับ แต่อย่าเพิ่งเคลิ้มกับตัวเลขการเติบโตจนลืมมองความเสี่ยงนะครับ เพราะอำนาจการต่อรองที่สูงก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเชิงระบบบางอย่างที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยครับ มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระวังบ้างคะ นอกจากการแข่งขันหั่นราคาจากผู้รับเหมารายอื่นในตลาด ความท้าทายแรกเลยคือความล่าช้าของการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการภาครัฐครับ อย่างเช่น พวกงาน USO ของกสทช ที่เกี่ยวกับการกระจายโครงข่ายโทรคมนาคม ซึ่งมักจะมีจังหวะสะดุด หรือเลื่อนกรอบเวลาการเบิกจ่ายออกไปบ้าง ซึ่งจุดนี้อาจจะทำให้กระแสเงินสดในบางช่วงสะดุดได้ครับ อันนี้จริงค่ะ งานรัฐบางทีก็เบิกจ่ายช้า แล้วตรงนี้ขอเพิ่มข้อสังเกตอีกมุมหนึ่งในฐานะที่เราวิเคราะห์แบบคิด 2 ชั้นนะคะ คือการสร้างศูนย์ข้อมูลที่มันซับซ้อนขนาดเนี้ย การแย่งชิงคนเก่งๆ สายวิศวกรรมไอทีน่าจะดุเดือดมากทีเดียว มันให้อารมณ์เหมือนเรากำลังดูการแข่งรถฟอร์มูล่าวันนะคะ เปรียบเทียบยังไงครับ คือทีมแข่งอาจจะมีรถแข่งชั้นยอด มีสปอนเซอร์อัดฉีดเงินเต็มที่ แต่ทีมต้องไปประมูลแย่งตัวทีมพิทสต็อปที่ต้องเปลี่ยนยางและจูนเครื่องให้ได้ไวที่สุดในโลก ซึ่งค่าตัวคนพวกนี้ก็คงแพงลิบลิ่วแน่ๆคำถามคือต้นทุนแรงงานผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ จะกลายมาเป็นตัวกินกำไรของบริษัทในท้ายที่สุดไหมคะ โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพกลไกชัดเจนมากครับ ต้นทุนบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะทางหรือ Tech Engineering Talents ปรับตัวสูงขึ้นจริงๆครับมันเป็นการแข่งขันแย่งชิงตัวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วทางบริษัทเขาตั้งรับยังไงคะ จากข้อมูลเนี่ยฝ่ายบริหารเขาก็รู้ทันครับและมีการตั้งรับและพยายามอุดรอยรั่วตรงนี้ผ่านโครงการภายในที่ชื่อว่า JMP Plus ครับเป้าหมายของโครงการนี้คือการยกระดับทักษะของพนักงานระดับรองลงมาให้สามารถขยับขึ้นมาทำงานที่ซับซ้อนขึ้นได้ครับ อ๋อ คือปั้นคนในขึ้นมา แทนที่จะไปซื้อตัวคนนอกแพง ใช่ครับเพื่อลดการพึ่งพาการจ้างคนนอกด้วยราคาแพงจัดๆควบคู่ไปกับการควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือ OPEX ไม่ให้มันบานปลายไปตามค่าแรงครับเพื่อรักษาระดับความสามารถในการทำกำไรให้อยู่ในกรอบเป้าหมายที่วางไว้ ๆ ถือว่าแก้เกมได้ดีเลยนะคะ ทีนี้เราแกะรอยกันมาตั้งแต่รายได้ที่ทะยานขึ้น การล็อกต้นทุนไว้ล่วงหน้า ไปจนถึงปัญหาคอขวดของอุตสาหกรรมที่ทำให้งานล้นมือคำถามสำคัญที่สุดที่ทุกคนอยากรู้คือ ภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันไปสะท้อนอยู่ในราคาหุ้นบนกระดานหรือยังคะเพราะถ้าเราลองหมุนหน้าปัดเทคนิคอลมากางตัวเลขดูตอนนี้หุ้นเทรดกันอยู่ด้วยอัตราส่วน PE ประมาณ 43.28 เท่าและ PBV ที่ 2.01 เท่ามองผิวเผินด้วยตัวเลข 43 นี่แบบมันดูแพงหูฉี่เลยนะคะ
ธุรกิจจะดีแค่ไหน แต่ถ้าซื้อของแพงไปมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่าคะ ถ้าเรามองแค่ PE แบบ trailing หรือการเอาผลกำไรในอดีต 12 เดือนย้อนหลังมาคำนวณ ตัวเลข 43 เท่ามันดูแพงจนน่ากลัวจริงๆครับ แต่จุดนี้คือจุดที่เราต้องใช้หลักคิด 2 ชั้น เพื่อเจาะหา margin ความปลอดภัยกันใหม่ครับ เราต้องประเมินยังไงคะ หากเรามองข้ามช็อตไปยังอนาคต จากการประเมินของนักวิเคราะห์ที่รวมเอามาในมือระดับ 5,000 ล้านบาท เข้าไปคำนวณเป็นกำไรล่วงหน้าของปี 2569 ซึ่งคาดว่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่ทะลุ 182 ล้านบาทเนี่ย เมื่อเอาผลกำไรที่คาดหวังนี้มาหารกับราคาหุ้นปัจจุบัน ค่า forward PE มันจะถูกกดให้ร่วงลงมาเหลือเพียง 14.0 เท่านั้นครับ จาก 43 ร่วงลงมาเหลือ 14 เท่าเลยเหรอคะเนี่ย การเอาอดีตกับอนาคตมาเป็นตัวตั้งมันให้ภาพที่ต่างกันมหาศาลเลยนะคะ ใช่ครับ และความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราเอาตัวเลข 14 เท่านี้ ไปเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตตั้งแต่บริษัทเข้าตลาดมา ซึ่งปกติหุ้นตัวนี้ ตลาดจะให้มูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 23.5 เท่า การที่วันนี้เราสามารถประเมินมูลค่าล่วงหน้าได้ที่ 14 เท่า มันแปลว่าราคาปัจจุบันกำลังซ่อนอยู่ในโซนส่วนลดที่ลึกมาก หรือที่เรียกว่า deep discount เมื่อเทียบกับศักยภาพในการเติบโตครับ โซนลดราคาสินะคะ ครับ นี่จึงเป็นกลไกที่อธิบายว่าทำไมบางคนที่มองเห็นวัฏจักรซูเปอร์ไซเคิลของโครงสร้างพื้นฐานไอทีร่วงหน้าเนี่ย ถึงยังมองว่ามูลค่าณปัจจุบันมันมีความคุ้มค่าแล้วก็ยังมีระยะขอบแห่งความปลอดภัยหรือ margin of safety เหลืออยู่นั่นเองครับ เข้าใจเลยค่ะ แล้วสำหรับนักลงทุนสาย tactical ที่ต้องหาพิกัดป้องกันพอร์ตล่ะคะ ตัวเลขแนวรับแนวต้านในรายงาน มันบ่งบอกถึงสภาวะจิตวิทยาของตลาดตอนนี้ยังไงบ้างคะ ถ้าเราถอดรหัสพิกัดเทคนิคเพื่อวางเป็นบังเกอร์รายงวดนะครับ เราจะเห็นแนวรับสำคัญระดับประการหินอยู่ที่บริเวณ 3.16 ถึง 3.32 บาทครับ 3.16 ถึง 3.32 นะคะทำไมโซนนี้ถึงเป็นประการหินล่ะคะ เหตุผลที่โซนนี้แข็งแกร่ง เพราะมันคือระดับราคาที่ประเมินจากฐานราคาก่อนหน้าครับ นักลงทุนสถาบันหรือสายคุณค่า เขามองว่าเป็นฐานที่จำกัดดาวไซด์ได้ดี และคุ้มค่าที่จะเก็บสะสมหากตลาดมีความผันผวนครับ แล้วกรอบด้านบนล่ะคะ ด่านชนแรกอยู่ตรงไหน ในขณะที่แนวต้านสำคัญด่านชนแรก จะเปิดกว้างอยู่ในกรอบ 3.94 ถึง 5.27 บาทครับ กรอบด้านบนนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆนะครับแต่มันประเมินเพื่อหาเป้าหมายโมเมนตัมการเปลี่ยนโซนราคาซึ่งสะท้อนกลไกความคาดหวังของตลาดว่าถ้าบริษัทสามารถส่งมอบงานระดับไฮเปอร์สเกลได้ตามกำหนดจริงๆราคาจะขยับไปสู่โซนที่สะท้อนรอบวัฏจักรหรือซูเปอร์ไซเคิลครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบครับ เป็นการเชื่อมโยงภาพรวมที่สมบูรณ์และนัวมากค่ะ คือเราได้เห็นตั้งแต่ภาพใหญ่ของ Megatrend AI ที่ผลักดันให้เกิดการสร้าง Data Center ระดับประเทศ เราเห็นการบริหารจัดการต้นทุนวัสดุผ่านคลังสินค้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องราคาโภคภัณฑ์ เราเข้าใจแล้วว่าทำไมกระแสเงินสดถึงติดลบชั่วคราว เพราะต้องเตรียมเสบียงรอเบิกงวดงาน แล้วเราก็เห็นชัดเจนถึงปัญหาข้อขวดที่ผู้รับเหมางานระบบหรือ MEP ในไทย มีกำลังผลิตไม่ทันต่อความต้องการ ซึ่งมันส่งผลบวกต่ออำนาจการต่อรองของบริษัทไปจนถึงการประเมินมูลค่าผ่านค่า PE ล่วงหน้าที่ซ่อนความถูกเอาไว้เมื่อมองไปที่กำไรในอนาคตค่ะ ครับ การทำความเข้าใจกลไกเชิงลึกทั้งหมดนี้แหละครับ จะช่วยให้เรามองเห็นรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้ทะลุปลุกโปร่งขึ้นครับ ใช่เลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะคะทางเราก็ต้องขอบคุณค่ากาแฟและยอดสนับสนุนจากกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลอย่างต่อเนื่องของเรามาตลอด เป็นกำลังใจให้ทีมงานมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆครับ และเพื่อไม่ให้จบแบบธรรมดาเกินไป เรามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและอยากทิ้งท้ายเป็นคำถามปลายเปิด ชวนคิด 2 ชั้น ให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูครับ คำถามว่าอะไรคะ คือลองคิดดูนะครับ ในอีก 3-5 ปีข้างหน้า หากบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกสร้างศูนย์ข้อมูลระดับไฮเปอร์สเกลในไทยจนครบเฟสหลักทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณคิดว่าอะไรคือแหล่งรายได้กระแสใหม่หรือ new string of income ที่จะทำให้ผู้รับเหมาโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Inset สามารถรักษาระดับการเติบโตต่อไปได้ในทศวรรษหน้าครับ เป็นคำถามแห่งอนาคตที่น่าสนใจมากค่ะ จะเป็นการอัปเกรดระบบหล่อเย็นสำหรับชิป AI รุ่นใหม่ หรือว่างานซ่อมบำรุงเชิงลึกที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูง หรือจะเป็นอะไรอย่างอื่น ใครมีมุมมองเด็ดๆ หรือคิดว่าจิ๊กซอว์ตัวต่อไปคืออะไร ก็สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ